สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Looping all the size เป้าหมายของหัวข้อนี้ เขาจะให้เราใช้ for loop เพื่อทำคำสั่งซ้ำนะครับ ในปริศนานี้เราจะต้องทำการเก็บอัญมณีทั้งหมด 4 เม็ดด้วยกันนะครับ แต่เราจะพบว่าอัญมณีแต่ละเม็ดเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันทั้ง 4 ด้านนะครับถ้าเราดูจากจุดเริ่มต้นที่ไบร์ทยืนอยู่นะครับเมื่อไบร์ทเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องก็จะพบอัญมณีและเมื่อไบร์ทเคลื่อนที่มาจนสุดของด้านนี้นะครับถัดไปอีก1ช่องก็จะพบอัญมณีนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้ง 4 ด้านจากตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะให้โค้ดมาแล้วนะครับเราลองดูโค้ดที่เขาให้มานะครับคำสั่งแรกที่เขาให้มาก็คือ move forward นะครับเขาให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องจากนั้นสั่ง collect gem ก็คือเก็บอัญมณีถัดไปเคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องนะครับก็จะมาอยู่ที่จุดสุดท้ายของแถวนี้นะครับจากนั้นทำการเลี้ยวขวาเมื่อเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเราจะพบว่าไบร์ทจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเหมือนจุดเริ่มต้นเพียงแต่จะหันหน้ามาทางนี้นะครับซึ่งต่อไปก็จะทำงานซ้ำเหมือนลูปเดิมนะครับจำนวนทั้งหมด4 ครั้งด้วยกันเรามาดูว่าเราจะใช้ for loop ในการแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับให้เราเลือก for loop จากด้านล่างนะครับเราจะพบว่าเราจะต้องเก็บอัญมณีทั้งหมด4 เม็ดนะครับเราก็จะใช้ for loop ทั้งหมด4 ครั้งจากนั้นให้เราทำการคัดโค้ดที่เขาให้มานะครับไปใส่ไว้ใน for loop เท่านี้นะครับถัดไปเราจะทำการรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับเรารู้แล้วว่าเราจะใช้โค้ดที่เขาให้มาเขียนเป็น for loop ได้ยังไงนะครับในหัวข้อนี้เราจะใช้ความรู้ในเรื่อง command ในการแก้ปริศนานี้นะครับแต่เรายังสามารถใช้ความรู้เรื่องฟังก์ชันในการแก้ปริศนานี้ได้ด้วยนะครับเราลองมาดูว่าหากเราจะนำฟังก์ชันมาช่วยในการแก้ปริศนานี้เราสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับในการสร้างฟังก์ชันนะครับให้เราใช้คำสั่งฟังตามด้วยชื่อฟังก์ชันเราจะให้ชื่อฟังก์ชันว่า getGem นะครับจากนั้นเราจะนำคำสั่งที่เขาให้มาที่อยู่ใน for loop นะครับไปไว้ในฟังก์ชันเสร็จแล้วใน for loop เราก็จะทำการเรียกใช้ฟังก์ชันให้ทำงานทั้งหมด4 ครั้งนะครับนี่คือลักษณะการเรียกใช้ฟังก์ชันเราลองมารันโค้ดดูนะครับว่าจะได้ผลลัพธ์ยังไงเราจะเห็นว่าจากการเขียนโค้ดทั้ง2 แบบนะครับก็คือแบบที่1เราใช้ command แบบที่2เราใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วยเราจะเห็นว่าทั้ง2แบบจะได้ผลลัพธ์การทำงานที่เหมือนกันนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเรามีวิธีการเขียนโปรแกรมได้หลายวิธีนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้วิธีไหนหรือวิธีไหนที่จะทำให้โปรแกรมของเราเขียนโค้ดสั้นที่สุด
หรืออ่านได้ง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการเขียนโปรแกรมของเรานะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ looping all the size การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ